สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมทุ่งนานะครับนี่เป็นนาหวานที่เราทำไว้นะครับใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับคาดว่าอีก1 สัปดาห์นะครับน่าจะเกี่ยวได้นะครับมาดูแบบใกล้ๆนะครับนี่นะครับคาดว่าอีกสัปดาห์หน้านะครับน่าจะเกี่ยวได้แล้วเป็นข้าวเหนียวกข.6นะครับอันนี้นาของเพื่อนบ้านนะครับอันนี้เราขุดคลองไว้รอบมาดูบรรยากาศกันต่อนะคู่ขัดนะครับคลองรอบๆทุ่งนานะครับคาดว่าปีหน้าเขาจะเอาปลามาลงนะครับถึงเราจะเกี่ยวข้าวแล้วน้ำแห้งแล้วเราก็ยังเลี้ยงปลาได้ครับปลาก็จะหนีมาอยู่ตรงคลองบริเวณข้างๆนี่นะครับเพราะน้ำก็จะยังเหลืออยู่นะครับเห็นไกลๆนู่นก็คือต้นกล้วยนะครับออกกล้วยมาดูกันต่อนะครับอันนี้มุมอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้คุณแม่นะครับมาเดินดูด้วยนะครับวันนี้อันนี้เป็นนาเพื่อนบ้านนะครับนาของคุณน้านะครับแกทำแบบนาโยนนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีส่วนเกี่ยวหรือเปล่าที่มันล้มเยอะมากเลยนะครับบริเวณไร่นี้ล้มเกือบทั้งหมดเลยมาดูตรงนี้อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ทำตอนแรกกะว่าจะเอาไว้เป็นที่ปลูกต้นไม้แต่ว่ามันน้ำท่วมนะปลูกไม่ได้ก็คงปีหน้าก็คงจะทำนาเหมือนเดิมนี่ก็เป็นคลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับย้อนแสงแล้วไม่ชัดเลยย้อนแสงต้นกล้วยก็โตขึ้นเยอะนะครับนี่เป็นน้องสระน้ำก็ยังเยอะอยู่